สวัสดีครับกลับมาพบกับ Legend Whisker กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ Google ออก Gemini Omni มาใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำอะไรได้บ้างสำหรับ Gemini Omni นะครับเราสามารถใช้ผ่าน Google Flow นะครับแต่เราต้องมี Account เป็น Google Plus หรือ Pro ก่อนนะครับก็คือต้องเสียตังค์ก่อนนะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็กดที่โปรเจกต์ใหม่เลยครับและตรงเมนูสร้างภาพกับวิดีโอนะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามี Omni Flash นะครับขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวโปรเจกต์ที่เราจะไปทดสอบกันอันดับแรกนะครับนั่นก็คือการอัปโหลดเอาวิดีโอนะครับโฮมวิดีโอของเราซึ่งไปเที่ยวมานะครับแล้วก็ใส่ตัวเราให้เป็นอวตารที่เราต้องการนะครับซึ่งในกรณีนี้ผมจะอัปโหลดโฮมวิดีโอที่ผมไปเที่ยวมานะครับที่ผมได้ไปเที่ยวมาเมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งผมได้ไปเที่ยวคาซัคสถานมานะก็จะเอาคลิปสั้นๆนะครับมาใส่แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้เป็นแมว Legend Whisker นะครับเริ่มต้นที่กดปุ่มอัปโหลดสื่อนะครับเสร็จแล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมทำในคอมพิวเตอร์เลยนะเพราะว่าตอนนี้Gemini Omni Flash เนี่ยก็สะดวกใช้ในคอมพิวเตอร์นะผมลองทำใน iPad นะแต่อัปโหลดสื่ออะไรไม่ได้เลยนะก็เลยลองทำในคอมพิวเตอร์นะครับเอาละครับอัปโหลดแล้วก็รอสักพักนะครับนี่ก็เป็นวิดีโอที่ผมไปท่องเที่ยวมานะครับผมก็ตัดเป็น10 วินะเพื่อเตรียมที่จะแปลงร่างเป็นแมวนะจากนั้นผมก็อัปโหลด Character Contact Sheet นะครับของเจ้าตัว Legend Whisker เนี่ยเข้าไปนะครับผมก็จะเขียนว่าฉันต้องการใช้รูปแมวการ์ตูนนะครับแล้วก็กดแอดไปที่แล้วก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็กดเลือกเลยครับแทนผู้ชายในคลิปนะครับผู้ชายในคลิปก็คือคลิปนี้ผมก็เพิ่มลงไปในพร้อมนะครับจากนั้นนะครับก็จะอธิบายเพิ่มไปว่าให้แมวใช้ท่าทางพูดและเสียงเดียวกับผู้ชายในคลิปกดเจนเลยครับเอาละครับได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับHello, my friends. I am just sitting here, having a cup of tea. ก็เกือบได้เลยนะครับเสียงแบ็กกราวด์เนี่ยเป็นเสียงในวิดีโอจริงๆนะครับแต่เสียงผมเนี่ยไม่มานี่สิกลายเป็นเสียงของ AI ไปซะนี่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองทำใหม่นะแต่ผมชอบตัวคาแรคเตอร์ที่ปรากฏมากเลยนะครับคือเป็นตัวเต็มของตัว Legend Whisker เลยนะเดี๋ยวลองทำใหม่ดูครับดูวิวยอดเขานี่ยอดเยี่ยมไปเลยนะนี่เขาก็ออกไปอีกแบบนะคือเป็นการมอฟเฉพาะหน้านะแต่ตัวไม่ได้มอฟมานะครับก็เอาล่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาวิธีที่จะทำให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเจนนะครับแบบ16 Panel นะที่ผมเคยสาธิตไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับระหว่างOmni Flash นะกับ Seedance 2นะจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะใช้ตัว16 Panel Storyboard เนี่ยเหมือนกันเลยนะแล้วก็พร้อมเดียวกันนะครับเพื่อที่จะดูว่าผลลัพธ์เนี่ยเมื่อมาเทียบกันแล้วจะเป็นยังไงนะแต่ว่า Omni Flash เนี่ยเขาก็10 วินาทีส่วน Seedance 2ก็15 วินาทีนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับแต่ก่อนทำไม่ได้แบบนี้เลยนะอันนี้คือใกล้เคียงกับ Seedance เลยนะครับโอ้โหใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองดู Seedance กันบ้างครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าทั้ง2แบบนี่สูสีกันอย่างมากเลยนะครับก็สำหรับผมแล้วก็ถ้าพูดถึงความเป็นหนังหรือภาพยนตร์นะก็อาจจะไปทาง Seedance สักเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าแนวแอนิเมชันเนี่ย Omni Flash ก็ทำได้ดีนะครับ
ต่อไปเราไปดูฟังก์ชันสร้างตัวละครกันดีกว่าครับซึ่งก็จะเป็นตัวละครแบบอวตารแบบนี้นะครับเพื่อว่าเราเอามาใช้ในการพูดในคลิปของเราก็ได้นะครับในกรณีนี้ผมก็จะใช้แมวของผมนะก็คือ Legend Whisker นะครับเนี่ยตัวดำๆแบบนี้ล่ะวางลงไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใส่พร้อมซึ่งตรงนี้เป็นการให้เราปรับแต่งภาพนะครับผมก็จะไม่ปรับแต่งนะผมจะบอกว่าเอาเป็น same image 100% ไปเลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะอัปโหลดนะครับภาพมาสู่หน้านี้นะที่จะเขียนว่ามีตัวละครไม่มีชื่อเนี่ยนะครับระหว่างรอนะครับเราก็สามารถใส่พร้อมลงไปได้เลยว่าเราอยากจะให้คาแรคเตอร์ของเจ้าตัวอวตารนี้เป็นยังไงนะครับผมก็มีพร้อมอยู่แล้วล่ะก็คือเป็นการอธิบายว่าแมวเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับกระดิกหูกระพริบตาพูดยังไงตลอดเวลานะครับสีหน้าสีตาเป็นยังไงนะครับแสงในสตูดิโอเป็นยังไงก็เขียนลงไปครับจากนั้นนะครับเราก็ไปตั้งชื่อตัวละครครับผมจะตั้งชื่อว่า LG นะก็คือ Legend Whisker นะจากนั้นเราก็เลือกเสียงได้ครับเราก็ไปเลือกเสียงนะตามที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นเสียงสำหรับตัวละครนี้นะเมื่อเลือกเสียงเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นเลยครับตอนนี้ระบบก็จะบันทึกนะครับว่านี่ก็คือตัวละครชื่อ LG นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ในวิดีโอดูครับก็เลือกนะครับ Omni Flash นะครับเรียบร้อยเสร็จเราก็มากดเครื่องหมายแอดนะครับเมื่อกดเครื่องหมายแอดแล้วก็จะขึ้นรูปภาพนะครับผมก็จะกดเครื่องหมายแอดแล้วก็เขียนคำว่า LG นะครับก็จะนำไปสู่ตัวคาแรคเตอร์ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับจากนั้นก็เลือกเพิ่มลงในพร้อมเลยครับเอาละครับผมจะให้ LG ทำอะไรผมก็บอกว่า LG นะผู้จัดรายการนะครับแล้วก็เขียนว่าให้เขาพูดว่าอะไรดีนะพูดว่ากลับมาพบกับ Legend Whisker กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาดู Google Gemini Omni Flash กันดีกว่าเอาละครับลองดูนะครับกลับมาพบกับ Legend Whisker กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาดู Google Gemini Omni Flash กันดีกว่าโอ้โหคาแรคเตอร์นะครับเขาได้ทำตามที่ผมได้ใส่ในพร้อมที่เป็นคาแรคเตอร์นะครับคือมีการเอียงคอมีการกระพริบตามีนะครับนี่ครับวิงก็เป็นการทำให้เราประหยัดเวลานะครับไม่ต้องพร้อมคาแรคเตอร์ตลอดเวลานะครับก็คือเมื่อจะเลือกใช้คาแรคเตอร์ไหนเราก็ได้พร้อมตรงนั้นไปเลยแต่ปัญหาก็คือว่าแมวนะครับมีการปรับเปลี่ยนไปนะผมรู้สึกว่าแมวมันจะดูเป็นแบบผู้สาวไปนะเอาเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่าครับซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับ Omni Flash นะครับก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะพร้อมนะทีเดียวนะแล้วก็ให้คาแรคเตอร์ของเราเนี่ยเปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนสไตล์อะไรหลายๆแบบนะครับในทีเดียวเลยผมก็ไปเลือกคาแรคเตอร์เดิมนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าแมว Legend Whisker เนี่ยโดยผมพิมพ์ว่าให้แมวนะครับแล้วก็แอดตัวภาพไปนะครับเดินในเมืองนิวยอร์กของจริงและขณะเดินไปเนี่ยชุดก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ต้องเรียกกันว่าแจ่มแมวไปเลยนะครับโอ้โหแบบนี้ง่ายจริงๆแล้วก็ภาพออกมาดูดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันบ้างดีกว่าครับก็มีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะในตัว Flow ที่มี Omni Flash เนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยนะผมก็ยังไม่ได้ลองทั้งหมดนะแต่ก็ลองเฉพาะบางอย่างนะที่ผมสนใจนะและที่ผมคิดว่าตอบโจทย์สุดๆเลยนะก็คือนี่ครับ Shot Explorer นะก็มันเป็นการนะครับที่เราจะเอารูปภาพเราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะเลือกมุมกล้องได้เลยนี่นะครับผมเลือกแบบ Overhead View นะครับซึ่งการที่เราจะไปสั่งเปลี่ยนมุมกล้องใน Nano Banana นะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเมื่อเรามีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยโอ้โหเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้เยอะแยะเลยนะครับลองไปดูเครื่องมือตัวใหม่ครับมีเครื่องมือชื่อว่า Prompt Tree นะก็คือเป็นการที่เราจะพร้อมในลักษณะที่เป็นเหมือนโปรแกรมนะโดยจะเป็นเหมือนกับ
tree นะครับก็คือเป็นช่องๆมานะครับแล้วก็แตกแขนงออกมาแบบนี้นะครับก็ลองไปดูได้ครับก็อาจจะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนอันนี้นะครับ block tracking นะครับก็เป็นอะไรที่เราเอามาปรับแต่งวิดีโอเราได้ครับก็คือเป็นเหมือนกับเอฟเฟกต์ในวิดีโอนั่นเองนะครับก็เราสามารถจะอัปโหลดวิดีโอของเราเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เลยนะครับสามารถปรับแต่งนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบเหมือนมีกล่องนะมีอะไรที่ช่วยในการทำให้วิดีโอของเรามีสไตล์นะครับและเครื่องมือต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยสร้างสตอรี่บอร์ดขึ้นมาได้นะโดยที่เราใช้อาศัยแค่พร้อมอย่างเดียวเลยนี่ครับ Storyboard Studio นะก็วิธีการก็แค่ใส่นะครับพร้อมเรื่องของเราลงไปนะครับคือเนื้อเรื่องของเรานั่นเองนะครับเมื่อใส่เข้าไปปั๊บนะครับระบบก็จะอ่านนะครับแล้วพร้อมที่จะแปลงเป็น Asset ให้เราเลย Asset ก็คือรูปภาพนั่นเองนะครับโดยเราก็ไปกดนี่นะครับ Auto Fill Character นะครับเมื่อนี่นะครับเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะ Cat Make เนี่ยครับพอเรากด Auto Fill Character เข้าไปนะครับเขาก็จะสกัดนะครับออกมาจากตัว Story ที่เราใส่เข้าไปนั่นเองนะครับเนี่ยนะครับสถานที่มีหมดนะตัวศัตรูมีอาวุธนะครับมี Interior นี่ครับเขาเจนมาให้เลยครับไม่ต้องไปสร้างคาแรคเตอร์ทีหลังนะครับมาทีเดียวครบหมดรับจบในเครื่องมือเดียวเลยนะนี่ครับเอาละครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Omni Flash นะครับก็คือการสร้างวิดีโอแนวการศึกษานะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองใช้เอเจนต์เลยนะก็ไปกดปุ่มขาวๆนะครับให้ขึ้นคำว่าเอเจนต์นะครับจากนั้นก็ไปกดรูปภาพนะครับอันนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องการทำงานของดวงตานะผมจะเขียนว่าฉันต้องการอธิบายการทำงานของเซลล์ในดวงตาทางวิทยาศาสตร์เป็นวิดีโอ10วินาทีนะครับแล้วก็กดส่งเลยครับเดี๋ยวเอเจนต์นะครับเขาจะไปจัดการให้เลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับนี่ครับมาแล้วเขาก็จะขอให้เราอนุมัติในการสร้างวิดีโอนะครับก็จะต้องใช้เครดิต30เครดิตเราก็อนุมัติไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Light enters the pupil. It passes through the lens. Photons strike the retina. Cells send electrical signals. โอ้โหทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าทำสอนเด็กนะครับถ้าเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์นะครับนี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองให้เอเจนต์นะครับทำให้ผมเนี่ยทำให้วิดีโอที่มีตัวผมอยู่เนี่ยเป็นแมวนะครับคือแทนตัวผมเป็นแมวนะครับในวิดีโอดูซิว่าเขาจะสร้างให้ได้ไหมครับโดยผมจะเขียนว่าฉันต้องการให้ใช้รูปนะครับซึ่งก็คือคาแรคเตอร์ของแมวนะแล้วก็แทนผู้ชายที่อยู่ในวิดีโอนะโดยที่แมวทำท่าทางพูดแบบผู้ชายในคลิปเสียงก็คือผู้ชายในคลิปนะครับส่งไปอันนี้ให้เอเจนต์ทำนะครับออกมาแล้วครับทุกคนแต่มาที่นี่นะครับก็ต้องภาษาคาซัคนิดนึงหัดมาหน่อยก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่ Omni Flash ทำได้นะบวกกับเอเจนต์ด้วยนะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ